วัสดีครับสวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่หุบเขากษัตริย์นะครับหรือ King Valley นะครับ Valley of the King Valley of the King นะครับที่เมืองลักซอร์นะครับนี่เชื่อเราก็กำลังซื้อตั๋วเข้าไปนะครับขับรถมาแค่ครึ่งชั่วโมงจากที่เมืองใช่นะครับผมซึ่งหุบเขากษัตริย์เนี่ยมันก็คือเป็นคล้ายๆกับสุสานที่อยู่ในหุบเขาของยุค New Kingdom นะครับก็คือยุคประมาณ 3,500 ปีที่แล้วนะครับนับจากวันนี้นะครับก็คือว่าที่เราไปที่กีซ่ามาเนี่ยคือสมัยที่เป็นแบบโอคิงดอมเนี่ยเวลาสร้างสุสานคือสร้างพีระมิดซึ่งแพงมากแล้วสร้างทีนานมากนะครับยุคนิวคิงดอมเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าโอเคไม่เอาละพีระมิดเราไปหาหุบเขาที่แบบทรงเหมือนพีระมิดแล้วกันแล้วเราก็ขุดหลุมแล้วก็ฝังกันตรงนั้นเลยซึ่งก็มีที่เจอปัจจุบันเนี่ยประมาณ60หลุมศพนะครับซึ่งที่มีดังๆก็จะมีตูตันคาเมนแล้วก็มีรามเซสที่2นะครับก็ถูกฝังอยู่ที่นี่ด้วยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของหุบเขานะครับซึ่งจุดๆเนี่ยก็คือที่เป็นหลุมศพที่ขุดเจอทั้งหมดณปัจจุบันนะครับแต่ว่าไม่ได้เปิดให้เข้าไปทุกหลุมนะครับอย่างวันนี้ที่เรามาเนี่ยมีเปิดประมาณ10หลุมศพนะครับแล้วก็จะมีอันดังๆเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับที่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเนี่ยก็จะมีรามเซสที่56นะครับแล้วก็มีตูตันคาเมนนะครับแล้วก็จะมีเซติที่1ซึ่งเซติที่1เนี่ยก็คือเป็นคุณพ่อของรามเสสที่2ที่เราไปดูรูปปั้นมาเยอะนะครับส่วนหลุมของรามเสสที่2เนี่ยไม่เปิดให้เข้านะครับวันนี้เนี่ยเราก็จ่ายของแพงที่สุดนะครับเราจะไปดูหลุมศพของเซติที่1ตามนั้นนะครับอันนั้นแพงสุดคือ 1,800 Egyptian pound นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าสวยสุดแล้วสีก็สดที่สุดเราก็เลยไหนๆก็มาแล้วเราก็จัดเต็มซื้อกันแพงไปเลยแต่ว่าเราก็จะไม่ไปตูตันคาเมนนะครับซึ่งหลุมของตูตันคาเมนเนี่ยก็คือโด่งดังเพราะว่าตอนที่ขุดลงเข้าไปเจอเนี่ยมันก็ยังมีสมบัติอยู่ครบนะครับก็คือเป็นหลุมเดียวเลยที่ยังมีสมบัติอยู่ครบหลุมอื่นเนี่ยตอนขุดเจอเนี่ยก็คือโดนโจรปล้นไปหมดแล้วอีกทิปนึงเนี่ยเขาก็บอกว่าคือสมัยฟาโรห์ขึ้นครองราชย์เสร็จปุ๊บเนี่ยวันแรกที่ขึ้นเป็นฟาโรห์เนี่ยก็เริ่มขุดหลุมเลยเนี่ยตรงเนี้ยโมเดลมันจะมีข้างใต้นะครับเนี่ยข้างใต้เนี่ยว่าแต่ละหลุมเนี่ยมันขุดลึกแค่ไหนลงไปลึกแค่ไหนนะครับก็คือฟาโรห์ที่ครองราชย์นานเนี่ยหลุมก็จะลึกเพราะว่าเขาเริ่มขุดหลุมเนี่ยตั้งแต่เดย์วันอย่างกรณีของหลุมของตูตันคาเมนเนี่ยก็จะแบบเล็กแล้วก็ไม่ลึกมากนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยครองราชย์ตอนเด็กนะครับแล้วครองราชย์แค่น่าจะไม่กี่ปีแล้วก็เสียชีวิตตั้งแต่อายุ19เนี่ยเขาก็บอกว่าหลุมก็จะเล็กแล้วก็ไม่ลึกนะครับแต่ว่าอย่างหลุมของคนที่อยู่มานานๆเนี่ยก็จะลึกแล้วก็ใหญ่เพราะว่าคนอียิปต์โบราณเนี่ยเชื่อในชีวิตหลังความตายเชื่อว่าชีวิตเนี่ยมันสั้นนิดเดียวแต่ว่าชีวิตหลังความตายเนี่ยมันจะอยู่ตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เชื่อว่าเขาก็ขุดหลุมแล้วก็ดูทุกอย่างให้มันสวยงามใส่สมบัติเข้าไปเพื่อให้ชีวิต after life เนี่ยเขาจะได้เกิดมาแล้วร่ำรวยเหมือนเดิมนะครับนี่มีให้เรียนอักษรฮีโรกริฟิกตรงนี้ด้วยนะครับนี่คำนี้แปลว่าเลิฟนะครับแมนวูแมนกลายเป็นแมนเลิฟวูแมนนะครับอันนี้ไปเราพร้อมแล้ว ภาษาอียิปต์101นะครับชุดวันนี้ผมพร้อมกว่าเมื่อวานอย่างรุนแรงใส่ทั้งเสื้อกัน UV แล้วก็ใส่ผ้าบัฟด้วยนะเพราะว่าน่าจะเดือดในนี้ครับภูเขากษัตริย์เขาบอกว่าสมัยก่อนมันก็จะเป็นเหมือนเขาวงกตนะครับคือเข้ามาแล้วก็น่าจะไม่ได้หลงนะน่าจะร้อนตายฮะจริงร้อนมากแล้วพอมันเป็นหุบแล้วก็รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยมีลมเลยมันก็ไม่ไกลมากนะใช่ครับนี่นะครับหลุมของลูกรามเสสนะครับก็จะเป็นหุบเขาอย่างนี้นะครับแล้วก็หลุมก็จะเจาะเข้าไปในภูเขาแบบนี้นะครับซึ่งทางลงเนี่ยเพิ่งทำมาใหม่ใช่ไหมเนี่ยปกติมันก็จะไม่ใช่ทางลงอย่างนี้ใช่ไหมครับปกติมันก็จะไม่ใช่ทางลงอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบหลุมลงไปอันนี้บันไดเขาทำบันไดที่ทำมาใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือรามเสสที่2ครับปิดอยู่นะครับอ๋อนี่รามเสสที่2นะครับพี่รามไม่ว่างไปต่างประเทศอยู่วิธีที่ทำสุสานของ New Kingdom เนี่ยมันก็ประหยัดแล้วก็ใช้เวลาแล้วก็ใช้คนงานน้อยกว่าสมัย Old Kingdom อย่างมากเลยนะครับก็คือพวกหลุมพวกนี้เขาบอกว่ามันใช้คนงานแค่30กว่าคนนะครับแล้วก็ขุดไปแล้วขุดหินเข้าไปนะครับแต่ว่าสมัย Old Kingdom ที่ทำพีระมิดนี่ก็คือตัดหินมาลองแม่น้ำแล้วก็กว่าจะก่อขึ้นไปครับก็เลยนี่แหละยุค New Kingdom เนี่ยก็คือเป็นยุคเหมือนเรเนซองส์ของอียิปต์นะครับก็คือรุ่งเรือง prosper
จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยเหมือนในนี่เลยเธอที่ว่าคนจีนมาฝังศพของตระกูลเดียวกันอยู่ด้วยกัน ใช่ที่หญิงต้องไปไหว้ ก็คือเชงเม้ง เพราะฉะนั้นเชงเม้งมีมาตั้งแต่อียิปต์โบราณ นี่มาแล้วครับ หลุมพิเศษของเราเซติที่ 1 เป็นพ่อของรามเสสที่ 2 นะครับ โอเคนะครับนี่ยินดีต้อนรับสู่ห้องของเซติที่1นะครับห้องที่แบบหรูหราอลังการครับเพราะสีสวยที่สุดเขาบอกประมาณนั้นนะ ทางเดินยาวใช่ไหม ทางเดินยาวแล้วก็ประมาณว่าลงไป How tired is it? It's pretty far, right? ถ้าถ่ายรูปลงไปอย่าถ่ายเป็นตัวหลักๆก็คือชีวิตหลังความตายมันจะมีเทพเกี่ยวกับความชีวิตหลังความตายที่มีส่วนมากก็จะเป็นเทพประมาณนี้ นี่เธอดีข้างบนยังสวยเลย โดยรวมแล้วเป็นประมาณเขาจะสรุปในเรื่องของเทพชีวิตหลังความตายทั้งหมดเลยครับ หลุมนี้ถ้าทางจะลึกนะครับ เห็นคนเดินขึ้นมาแต่ละคน มันชันด้วยครับเนี่ยทางลงชันนี่เนี่ย กล้องนี้ใช้แล้วแสงกระพริบมากเลยนะครับสงสัยต้องเปลี่ยนไปใช้กล้อง iPhone แล้วเสียดายมาก สวยมาก คือสีมันสดมาก คือทุกที่ที่เราไปก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นแบบโอเคมันก็จะเห็นเป็นยังเห็นแบบลวดลายชัดเจนอยู่นะแต่ว่าเรานึกภาพพยายามจะนึกภาพตามว่ามีสีแล้วจะเป็นยังไง แต่ว่าในหลุมศพของเซติที่ 1นี่คือแบบว่าคือสีมันเดือดมากจริงๆดูดิข้างในสวยมาก ยังไม่เห็นหลุมอื่นนะครับ แต่ว่าหลุมนี้แบบสีมันแบบเพอร์เฟกต์มาก ขนลุกเลยอ่ะ คือแต่โอเคเรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวชีวิตหลังความตายเกือบทั้งหมดเลยนะครับที่ว่าอยู่เนี่ยก็จะเป็นรูปของฟาโรห์เซติที่ 1แล้วก็จะมีเทพครบทุกองค์แบบเวอร์ชันสมบูรณ์เวอร์ชันแบบมีสีไม่ว่าจะเป็นอนูบิสโอซิลิสไอซิสแบบสยายปีกนะครับอย่างอันเนี้ยเนี่ยอนูบิสเวอร์ชันแบบสมบูรณ์โอ้เท่แล้วตัวหนังสือนะทุกตัวหนังสือนี่คือมีสีหมดเลยนะเนี่ยครับอย่างฝั่งนี้เนี่ยก็เป็นเทพฮอรัสนะครับนี่ครับก็เป็นฟาโรห์เซติกับโอซิริสเป็นโอซิริสเวอร์ชันมีสีเพราะว่าโอซิริสเนี่ยก็จะเป็นแบบตัวแทนเทพหลังความตายนะครับก็จะทรงคล้ายๆมอมมี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทพโอซิริสนะครับตรงนี้โอซิริสหมดเลยเพราะว่าเป็นเทพแห่งการฟื้นคืนชีวิตนะครับนี่คือสมบูรณ์มากแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมฝังศพของเซติที่ 1นะครับแต่ว่าตัวมัมมี่เนี่ยอยู่ในมิวเซียมที่ไคโรนะครับขนลุกมากอย่าลืมนะว่าทุกอย่างในนี้อายุ 3,000 กว่าปีมาแล้วโอ้โหคุณละเชื่อคือทำไมสีมันเข้าใจนะสีมันก็คงแบบติดอยู่ไม่ได้จับนะกลัวจับแล้วแบบสีลอกนี่ครับมีอีกห้องหนึ่งห้องนี้คือห้องที่ยังทำไม่เสร็จนะครับเพราะว่าเสียชีวิตก่อนแต่ว่าห้องนี้เราก็จะเห็นวิธีที่เขาทำขึ้นมานะก็คือเขาก็จะวาดเข้าไปก่อนนะนี่ยังเป็นลายสเก็ตห้องจากเมื่อ 3,000 ปีที่แล้วนะครับสุดยอดมากและอย่างตรงตัวหนังสือเนี่ยก็จะมีเนี่ยตีตารางด้วยเห็นไหมตารางแล้วก็วาดเข้าไปนะครับก็คือวาดเข้าไปก่อนแล้วค่อยมาแบบแกะสลักเข้าไปแล้วก็ลงสีทีหลังนะสุดยอดมากแต่ว่าพอรามเสสที่ 2ขึ้นครองราชย์ก็เลยบอกว่าไม่ต้องทำหลุมศพให้พ่อแล้วมาทำรูปปั้นให้ฉันดีกว่าห้องนี้ก็เลยยังเป็นห้องที่สเก็ตอยู่นะครับ
แต่สเก็ตสวยมากนะเอาจริงๆดูดิหน้าตารายละเอียดเทพเจ้านี่คือสุดยอดวิหารเซติที่หนึ่ง ลงศพเฮ้ยหลุมศพสุดยอดไปเลยนะจริงแบบเก่งมากไหนพาโนรามาสวยมากไปดูหลุมหมื่นกันเขายังมีกินมีใช้แต่ว่าจริงๆข้างนอกร้อนมากข้างในอากาศเย็นสบายนะเอาดีๆทำเป็นเล่นมันไม่อับเหมือนที่คิดไว้ด้วยนะตอนแรกคิดว่ามันจะอับจบไปแล้วครับหลุมแรกของเรากลับบ้านเลยดีไหมร้อนมากหลุมแรกครับเซติที่หนึ่งที่เราจ่ายเงินเพิ่มไปคุ้มมากคือเอาจริงจะยังบอกไม่ได้ว่าสวยที่สุดหรือเปล่าเขายังไม่ได้เห็นหลุมอื่นนะครับตรงนี้ก็คือรอบๆหุบเขาแห่งความตายเพราะว่าเรามาแล้วเราก็จะตายเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีก3หลุมนะครับเพราะว่าบัตรที่ซื้อมาเนี่ยมันก็จะเข้าหลุมฟรีได้3หลุมนะครับแล้วก็นี่ครับหุบเขากษัตริย์มาครับหลุมที่2ของวันนี้มา KV14 หลุมอันนี้ฝัง2คนรวมกันเลยนะครับเป็นภรรยาของเซติที่2แล้วก็อีกคนคือใครนะครับคุณอับดุลเซตเน็ตผู้ก่อตั้งเซ็กนักผู้ก่อตั้งราชวงศ์ที่20ส่วนนี้คือเทพมินโอเคมาดูห้องแรกกันนี่แหละครับอ๋อนี่ไงเทพมินเมื่อวานเราดูอามุลมินนะครับก็เลยเป็นอามุลแต่เอาองคชาตไปอย่างเดียวไม่ได้จะรู้นะว่าถ้าพัดอย่างนี้เป็นเย็นมากเลยเจ้าหน้าที่มิวเซียมให้พัดมาคนละอันนะครับพัดเมดฟอร์มอียิปต์กระดาษลังแต่เวิร์กมากทำเป็นเล่นเข้ามาแล้วแบบพัดแล้วแบบสบายมากจริงหลุมนี้ก็มีสีอยู่นะแต่ว่าตรงที่เป็นสีเขาใช้ไฟแบบไม่เป็นไฟสีขาวอ่ะมันเลยสีมันเลยดูจืดๆแต่ว่าถ้าเป็นหลุมเซติที่1ใช้ไฟเหลืองใช่ไหมมันจะดูแบบอร่ามมากอันนี้เหมือนทาสีไม่เสร็จนี่ครับห้องที่เป็นโลงศพนี่ห้องนี้ไม่ค่อยเหลืออะไรนะครับก็จะเหลือเป็นแค่ตัวโลงศพนะครับส่วนข้างบนยังพอเหลืออยู่นิดนึงนะตรงนั้นนะเนี่ยซึ่งอันนี้หน้าตาคล้ายๆกับตรงกลุ่มของเซตินะครับเนี่ยก็เป็นมีอนูบิสมีฮอรัสอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ว่าอันนี้สภาพไม่สมบูรณ์นะครับโอเคครับหลุมที่3ของวันนี้หลุมฟรีที่2คือรามเสสที่3ครับผมอยู่ในยุคอะไรวะเรียกว่าหลุมฟรีไม่ได้นะคะอยู่ในหมายถึงว่าอยู่ในทิกเก็ตแล้วแต่ว่าไม่ต้องจ่ายเพิ่มนั่งครับเดินเข้ามาได้เลยนะเธอเหมือนชุดตอนนี้เหมือนอยู่ในเรื่องดูนเลยต้องแบบใช่เลยไป
เคครับหลุมของรามเซสที่3ครับอันนี้จะเป็นหลุมที่ยาวหน่อยนะครับ100 กว่าเมตรเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในหลุมที่ยาวที่สุดนะครับเพราะว่าอันเนี้ยคิงรามเซสที่3เนี่ยปกครองมาทั้งหมด30 ปีนะครับอย่างที่บอกก็คือพอขึ้นปกครองวันแรกเนี่ยก็เริ่มขุดหลุมเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี้มีเวลาขุด30 ปีก็จะยาวนิดนึงหลุมของรามเซสที่3นี่คือสีสดแล้วก็สวยอยู่เลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าหลุมนี้มันไม่ต้องจ่ายเงินเอ็กซ์ตร้าเพิ่มนะครับเขาก็จะมีเป็นกระจก2 ข้างนะครับมากั้นไว้แต่ว่าสวยนะจริงๆสมบูรณ์พอๆกับหลุมของเซติที่1เลยเพราะว่าอันนี้ก็คือยาวแล้วก็ใหญ่ นี่นะครับข้างลงไปข้างล่างสุดตรงนั้นก็จะเป็นหลุมศพนะครับจริงๆอันนี้หลุมยาวนะครับแต่ว่าให้เดินมาถึงแค่นี้นะครับหลุมสุดท้ายของวันนี้ของเรานะครับรามเซสที่4ป่ะเขาบอกว่าพวกหลุมพวกนี้สมัยยุคโรมันนะครับก็คนก็เอามาทำเป็นโบสถ์แทนนะครับก็เลยยังจะเห็นภาษาลาตินอยู่นะครับก็เอามาหลบแดดแล้วก็เป็นโบสถ์ซะเลยนี่ครับหลุมของรามเซสที่4จะเป็นออกแนวพาสเทลนะครับสีจะพระองค์ทรงเป็นสายซอฟต์ๆนะครับสีน่ารักเลยนี่ครับหลุมศพของรามเซสที่4หลุมโคตรใหญ่โอ้ห้องสวยอยู่นะห้องนี้เชี่ยหลุมลงศพใหญ่จัดไม่ธรรมดาจริงๆอันนี้นะครับบนเพดานจุดเด่นเลยก็คือจะเป็นเทพนุชนะครับที่เป็นโค้งๆเนี่ยเทพนุชนะครับเป็นเทพแห่งท้องฟ้านะครับแล้วก็ยันด้วยเทพพื้นดินนะครับจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับซึ่ง2 องค์นี้เป็นเหมือนโอกอสนะครับเพราะเป็นพ่อแม่ของโอซิริสไอซิสเซตอะไรพวกนี้นะครับมันไม่เหมือนอันอื่นนะอันอื่นมันเหมือนเป็นอีกทรงหนึ่งนะรามเซสที่3นี้น่าจะมีความเชื่อคนละแบบจบแล้วครับวาเล่ออฟดิคิงเย่ดูไป4 หลุมนะครับแล้วก็ชอบสุดก็น่าจะเป็นหลุมแรกนะที่จ่ายเงินเพิ่มเข้าไปเพราะว่ามันก็จะได้ดูแบบสีมันก็จะชัดแล้วก็คนไม่ค่อยมีด้วยขออภัยผมยิงคนไม่ค่อยมีด้วยแล้วก็อย่างหลุมรามเซสที่เมื่อกี้หรือคือรามเซสที่4ก็สวยนะแต่ว่ามันก็จะสั้นนิดนึงแล้วก็เป็นสีพาสเทลใช่แล้วก็หลุมรามเซสก่อนหน้านั้นคือรามเซสที่3เนี่ยก็สวยแล้วก็ใหญ่ด้วยแต่ว่าเหมือนแบบเขาก็จะมีกระจกกั้นนะครับมันก็จะดูเข้าไปตรงๆไม่ได้นะครับแต่โดยรวมก็สวยหมดเลยแต่เราไม่ได้ดูไอ้ตูตันคาเมนนะครับเพราะว่าคิดว่าไม่มีเวลาแล้วเพราะนี่เราก็ใช้เวลาไปทั้งหมด3 ชั่วโมงแล้วจากตอนแรกที่คิดว่าจะใช้แค่2 ชั่วโมงนะครับดู modify เวลาดีกว่าเพราะฉะนั้นที่หน้านี่เดี๋ยวต้องแบบชะโงกนิดนึงละโอเคครับไปลาก่อนความร้อนไปเจอความร้อนอีกที่แทนโอเคครับวันนี้มาต่อกันที่วิหารฮัตเซปซุดแน่นอนว่าเราก็มารถบัส VIP นะครับผมเพราะว่าไม่มีคนเลยฮัตเซปซุดร้อนมากมาที่2วิหารฮัตเซปซุดฮัตเซปซุดนะครับวิหารนี้ไม่แน่ใจเลยว่ามีอะไรนะเพราะว่าร้อนมากเดี๋ยวเข้าไปดูไวๆแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวแล้วเดี๋ยวไปต่อที่สุดท้ายเพราะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ไฮไลท์ของเราก็คือวิหารคานักนะครับซึ่งใหญ่500 ไร่อันนั้นอันที่เราอยากจะไปดูส่วนอันนี้เป็นที่แวะระหว่างทางนะครับจริงๆ
อันนี้ด้านอีกด้านหนึ่งของภูเขาเนี่ยก็คือภูเขากษัตริย์ที่เราเพิ่งไปดูมานะครับนี่คืออีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นวิหารของฮาเซปซุตซึ่งคนไทยเรียกกันว่าราชินีมีเครานะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ยก็คือมีการต่อต้านว่าเฮ้ยผู้หญิงคุณจะปกครองได้ยังไงเขาก็เลยเนี่ยใช้วิหารนี้เพื่อบอกว่าเขาเนี่ยเป็นลูกของเทพนะครับแล้วก็เขาก็ปกครองโดยการแบบใส่เข่าปลอมนะครับเพื่อแบบทำให้ดูแบบจะปกครองได้อะไรเงี้ยนะซึ่งก็เลยเป็นที่มาของฉายาราชินีมีเครา ราชินีฮาเซปซุตนะครับ โอ้ยหน้าตายังได้อยู่เลยนะตัวเนี้ยอันนี้คือวิหารบูชาเทพเหมือนกัน บูชาเทพอามุนเหมือนกัน เทพอามุนแต่ว่ามันชื่อวิหารเป็นชื่อฮาเซปซุตเลย เรียกว่าวิหารฮาเซปซุต อ๋อ ซึ่งวิหารจะมี2แบบนะครับวิหารบูชาเทพแล้วก็วิหารอีกแบบนึงวิหารพิธีศพนะครับ ฮ่าฮะนี่ตรงนั้นเนี่ยเป็นรูปของฮาเซปซุตหมดเลยนะครับราชินีมีเคราที่นี่ก็จะมีรูปที่ดังอยู่นะครับก็คือเป็นรูป offering ของนะครับที่สีค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็สดอยู่นะครับซึ่งอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสดแค่ไหนนะว้าอยู่ในร่มแล้วค่อยหายใจได้หน่อยนะโอ้นี่ไงเห็นแล้วหิวเลยนี่ออฟเฟอร์ของให้เทพอนูบิสนะครับแล้วก็สีสดมากมีอะไรบ้างอะหมูหมาเป็ดไก่นี่แล้วก็สีของอาหารนี่ชัดมากไหนซูมสิไหวไหมนี่อาคิโอโลจิสท่านหนึ่งผมไม่ไหวแล้วร้อนวิหารนี้ก็จะเน้นเกี่ยวกับพิธีศพเป็นหลักนะครับเพราะว่าอันนี้ตั้งอยู่ในฝั่งแม่น้ำไนล์ที่เป็นฝั่งคนตายนะครับเข้ามาข้างในนิดนึงเอาบูชาเทพอามุนโอเคครับเราทัวร์ชะโงกไวๆนะครับที่หาดฮาเซปซุตเพราะร้อนมากตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงไหมนะตอนนี้บ่ายโมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวนะครับเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าไปครับทัวร์ชะโงกห้องสุดท้ายโดนความร้อนสู้ไม่ได้จริงอ๋อห้องนี้ก็เป็นแท่นบูชาเหมือนกันว้าแต่ไม่เหลืออะไรแล้วนะโหแท่นใหญ่อยู่นะมีอะไรปะโอ้กว่าจะเอาของกินมาให้พระเจ้ากินได้ก็ม่องก่อนแล้วเราร้อนเหลือเกินจริงๆสีในวิดีโอนี้ดูน่าจะไม่ร้อนนะแต่ว่าของจริงแล้วนั้นบอกเลยว่าดุดันและดุเดือดส่วนวิหารฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับที่ฮาเซปซุสเนี่ยนั่งเรือไปที่โซมาเลียแถวๆนั้นเป็นรูปนะครับเนี่ยเป็นรูปการเดินทางของฮาเซปซุสนะครับเดี๋ยวมีเรืออยู่ทางนี้ฮาเซปซุสก็คือเอาทองเนี่ยไปแลกกับต้นไม้2ต้นนะครับซึ่งอยู่ข้างหน้าวิหารนะครับซึ่งมันก็จะมีเป็นแบบทุกวันนี้ก็เหลือเป็นแค่แบบสถานที่ที่เคยมีต้นไม้อันนั้นสมัยนั้นเนี่ยก็รุ่งเรืองมากนะวิทยาการแล้วก็สามารถล่องเรือไปได้จนถึงแถวโซมาเลียปัจจุบันนะครับแล้วก็เอาพวกพืชผักอะไรต่างๆที่ข้างล่างเพราะข้างล่างมันก็จะอุดมสมบูรณ์กว่านะครับแล้วเขาก็เอาต้นไม้มานะครับเขาบอกว่าแต่ก่อนตรงวิหารเนี่ยก็ต้นไม้ก็จะมาจากตรงแอฟริกาข้างล่างเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็เพราะว่าอียิปต์รวยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีพืชผักนะครับก็เลยเอาทองไปแลกต้นไม้มาอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของฮาเซปซุตไปพร้อมไปโดนความร้อนแล้วไปกัน
ต่อไปเราจะไปกินข้าวครับ แล้วเรา ครับ ก็จะไปที่สุดท้ายของวันนี้ก็คือวิหารคานักนะ อยากจะกลับเลยไหมครับ กลับเลยดีกว่าในเวลานี้แล้วครับ เขาเป็นสวยแบบมุกแบบเมื่อกี้เลยครับ ตอนเดินที่จ๋าซูมเหงื่อมีคนเกิดเป็นลมหนึ่งฉันเองบ๊ายบายครับพาเช็ดสุดก่อนไปวิหารคานักครับแวะกินแมคโดนัลด์สาขาที่วิวมีความโบราณคดีสูงที่สุดในโลกใบนี้เลยนี่อ้าวนี่เด็กเสิร์ฟบังไปซูมหน่อยสินี่เป็นไงสุดยอดเลยไม่ไหวมากอากาศร้อนมากตอนนี้เราเหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงในการไปเที่ยวคานักนะครับก็เดี๋ยวจะเดิน500 ไร่นะครับวิหารคานักให้เร็วที่สุดว่าไม่รู้จะได้สักแค่ไหนนะแต่ว่าตอนนี้พลังงานแบบโดนแดดซัดไปสักเกี้ยงเลยนะครับเพราะว่าเราใช้เวลาที่ภูเขากษัตริย์ไป3 ชั่วโมงนะครับเราเลยอาจจะมีเวลาที่คานักเหลือนิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้เราจะต้องบินกลับไคโร คานักปิด5 โมงครึ่ง ตอนนี้เป็นเวลา3 โมงครึ่งก็2 ชั่วโมง แล้ววันตั้งเดี๋ยวครับเชิญครับ ไปดูกันว่าเราจะยังพอมีแรงเหลือไปลุยโอเคครับมาถึงที่สุดท้ายของอียิปต์ใต้ของเราแล้วนะครับก็คือมหาวิหารคานักนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นวิหารที่แบบเหมือนสร้างตึ้งมาเรื่อยๆนะครับก็คือสร้างตั้งแต่ยุค Middle Kingdom มาจนถึงยุคโรมันเลยนะครับก็คือใช้เวลาสร้างทั้งหมดเกือบ 2,000 ปีข้างในมันก็เหมือนสร้างทบไปเรื่อยเก่าๆหน่อยก็สร้างข้างในแล้วก็ใหม่ๆก็สร้างขยายออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่งที่วิหารเนี้ยเทพเจ้าที่เขานับถือหลักเนี่ยก็จะเป็นเทพเจ้าพระอาทิตย์นะครับซึ่งตอนนี้พิโรธอยู่ก็คือเทพเจ้าอามุนไม่ใช่ลาเหรอลาพระอาทิตย์อ๋อมุนรา อันนี้รูปปั้นด้านหน้าเนี่ยครับเป็นรูปปั้นของแกะนะครับแกะคือสัญลักษณ์ของเทพรานะครับ แกะ แล้วก็ด้านหน้าเขาอะมีรูปปั้นอยู่ทายซิของกษัตริย์องค์ไหนครับแน่นอนต้องเป็นรามเสดที่2แน่นอนถูกต้องครับไหนก็สร้างรูปปั้นเทพแล้วสร้างรูปปั้นผมด้วยครับมีรูปปั้นของเขาอยู่ด้านหน้านี่นะครับข้างล่างเนี่ยคือเป็นเหมือนคล้ายๆกับคันดินนะครับที่เขาก็จะแบบว่าขนหินขึ้นไปนะครับแล้วก็สร้างกำแพงนะครับจริงๆเนี่ยอันนี้กำแพงนี้สร้างเสร็จแล้วนะแต่ว่าเหมือนประมาณว่าฟิลว่าคนงานยังไม่ได้เก็บพื้นข้างล่างนะครับซึ่งอันนี้ก็คือนั่งร้านโบราณนะครับอันนี้ทำให้เราได้เห็นถึงวิธีการสร้างกำแพงของยุคอียิปต์โบราณนะครับว่าเขาใช้คันดินขึ้นไปสร้างกำแพงยังไงวะล่ะนี่นะครับตรงนี้ก็เป็นรูปปั้นพี่รามเสดแน่นอนนะครับเจอรูปปั้นไม่รู้คือใครต้องเป็นรามเสดที่2อย่างแน่นอนนะครับส่วนหินตรงนี้ที่เข้ามาแล้วเจอตรงกลางเลยเนี่ยก็คือเป็นหินสำหรับเอาคนที่จะบูชายันมาวางไว้บนนี้นะครับแล้วก็บูชายันให้กับเทพเจ้านะครับก็วางไว้บนหินนั้นเลยแล้วก็นะครับจริงๆแล้วความพิเศษของวิหารคานักคือมันสร้างมาเรื่อยๆนะก็คือสร้างตั้งแต่ยุค 2,000 ปีก่อนคริสตศักราชจนถึงยุคโรมันซึ่งยุคโรมันก็คือยุคประมาณปีคริสตศักราชเลยนะครับก็คือ The whole complex เนี่ยใหญ่50 ไร่แล้วก็สร้างมาแบบ 2,000 ปีก็คือแบบทบมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสถาปัตยกรรมในที่นี้มันก็จะแบบมิกซ์มากแบบมั่วๆซั่วๆก็มีกษัตริย์หลายองค์มากนะครับอันนี้เป็นห้องรับแสงของเทพรานะครับเดี๋ยวส่งหญิงไปรับแสงก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันวาลานี่นะครับก็ตาดาขอให้หายท้องเสียส่วนวิหารคานักเนี่ยนะครับมันจะมีถนน
ยาวๆเป็นสฟิงค์นะครับไปถึงวิหารลักซอร์เมื่อวานนะครับซึ่งคล้ายๆกับถนนราชดำเนินบ้านเรานะครับคือเอาไว้ทุกๆปีเนี่ยก็จะมีพิธีเชิญเทพจากที่คานักเนี่ยครับไปที่ลักซอร์นะครับนี่ครับเดินเข้ามาเราก็จะเจอเสาทั้งหมด134ต้นนะครับห้องนี้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับฟาโรห์ทั้งหมดเลยนะครับว่าไปรบชนะหรืออะไรอย่างไรที่ไหนนะครับซึ่งเสาตรงนี้ก็ใหญ่มากแต่ยังมีสีอยู่นะสวยมากนี่ครับซึ่งห้องนี้สร้างโดยพระเจ้าเซติที่1นะครับแต่สร้างไม่เสร็จแล้วก็ลูกชายก็คือพระเจ้ารามเสสที่2ของเราก็มาสร้างต่อจนเสร็จนะครับอันนี้เป็นเทพด้วงนะครับถ้าใครเคยดูมัมมี่รีเทิร์นเนี่ยจริงๆเทพตัวด้วงเนี่ยจะเป็นเหมือนตัวร้ายนะครับแต่ว่าในอียิปต์โบราณเนี่ยตัวด้วงอันนี้ก็เป็นเทพเหมือนกันนะครับที่มีรูปปั้นด้วยนะครับจริงๆแล้วอ่ะน้องด้วงเนี่ยเป็นเทพดีนะครับเป็นเทพแห่งการปกปักรักษานะครับตรงนี้เขาก็มีความเชื่อว่าถ้าวน3รอบก็จะสมหวังวน5รอบก็จะได้คู่วน7รอบจะได้ลูกนะครับวนกี่รอบดีเธอเงียบน้องด้วงนะครับ วิ่งวะ สายมูอียิปต์อะวน3รอบสมหวังวน5รอบได้คู่นะครับวน7รอบได้ลูก2ยังเธอต้องนับสิมันน่าทำโทษอยู่เลยหญิงจะวนกี่รอบอ่ะ3 รอบไงเกินแล้วเปล่าครบยังครบละโอเคครับขอให้สมหวังด้วยความที่วิหารคานักนี่สร้างมาจากหลายฟาโรห์นะครับเราก็จะเห็นเสาโอบิลิสเนี่ยมีอยู่ทั่วไปนะครับซึ่งเอาไว้เขียนประวัติของฟาโรห์องค์นั้นๆนะครับตัวนี้ก็มีอันนึงแล้วก็นี่ข้างหลังตรงนี้ก็มีอีก2 อันนะครับเสาโอบิลิสนี่เท่อยู่นะเป็นแบบขึ้นมาแล้วก็เป็นหินก้อนเดียวที่อียิปต์โบราณอยากรู้ว่าอะไรศักดิ์สิทธิ์นะครับให้ดูว่าคนรูปอะไรกันเยอะจะกลายเป็นสีดำอย่างอันเนี้ยด้วงตัวเนี้ยศักดิ์สิทธิ์แน่นอนแต่ศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไรไม่รู้นะไปหญิงรูปซึ่งไม่น่าจะปกป้องได้นะครับอันนี้นะครับนี่เป็นการลบแบบอียิปต์นะครับคือลบทั้งตัวไม่ได้ลบแค่หน้านะครับอันนี้คือลบคิงออกนะครับนี่คือลบฮาเซปซุดฮัตเซตชุดออกนะครับคือลบทั้งตัวเลยนะครับอันนี้คือแบบมีความโกรธแค้นกันนะครับแล้วก็ลบชื่อออกไปหมดเลยนะครับแล้วก็อย่างถ้าเราที่เห็นเวลาโรมันเข้ามาลบหน้าออกเขาจะลบหน้าพวกเทพออกด้วยนะครับแต่อันนี้คือเหมือนเอาลิควิดลบแค่ตรงตัวฟาโรห์นะครับเนี่ยเหมือนตรงนั้นนะการเมืองสมัยโน้นคนนี้คือคนที่อยู่ในแบงค์คนนี้ในแบงค์เป็นอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับแต่นี้คือคนที่คอยจดแบบเวลาคิงทำอะไรทุกวันนะครับวันนี้กินข้าวไปกี่มื้อชอบกินอะไรทำอะไรบ้างจดเรื่องราวไงเพราะว่าเขาจดเพื่อที่จะได้เอามานี่มาสรุปโดยย่อว่าพระเจ้าองค์นี้ทำอะไรบ้างประวัติโดยสังเขปเรซูเม่นี่จริงๆแล้วเสาโอบิลิสของสมัยก่อนเนี่ยคือเรซูเม่ของคิงนะว่าชีวิตนี้ประวัติทำอะไรมาบ้างนะครับนี่มันมีดีเทลอยู่ข้างหลังอันนี้เป็นคำแบบว่าหัวข้ออันนี้นี่เป็นดีเทลอยู่ข้างล่างนะมีอยู่
จริงไฮไลท์ของคานักก็จะเป็นตรงเสาตรงนี้นะครับที่มี134ต้นครับเนี่ยสียังสมบูรณ์อยู่จริงๆเสาตรงอื่นตรงพาร์ทอื่นเนี่ยก็มีนะครับแต่ว่ามันเหลือแต่ตอแล้วก็สีก็ไม่เห็นเลยนะครับซึ่งตรงนี้คือสวยที่สุดแล้วตอนนี้แดดก็ส่องเข้ามาพอดีเลยครับจะเห็นสีเนี่ยเป็นสีทองๆเลยสวยมากเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเมื่อนานๆมาแล้วเนี่ยดินมันก็แม่น้ำเนี่ยก็ไหลพวกใช่ทุยแต่ก่อนเนี่ยแม่น้ำมันก็ไหลพวกดินเข้ามานะครับสมัยน้ำท่วมแล้วมันก็เป็นดินสูงนะครับเขาบอกเนี่ยชื่อคนเจอหรือชื่อคนเจอสมัยก่อนเนี่ยก็สลักไว้เนี่ยอยู่สูงมากเลยครับเนี่ยตรงนี้โอ้โหตรงนี้สวยมากมาดูตรงนี้เร็วแดดเข้ามาเป็นสีทองเลยนะครับซึ่งตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเขียนเกี่ยวกับฟาโรห์นะครับว่าถวายเทพฟาโรห์ไปลบฟาโรห์อย่างงู้นฟาโรห์อย่างนี้นะครับเนี่ยทั้งหมดเลยคือเรซูเม่ฉบับเต็ม ของฟาโรห์สวยคุณเอิญบอกก็คือน้ำท่วมเป็นน้ำท่วมนะครับจริงดูดิเพดานก็ยังพอมีสีอยู่นะเนี่ยสวยเลยลามอ่ะเพราะคนสร้างนี่คือรามเสร็จกับเขาโอเคครับจบที่สุดท้ายของภาคใต้อียิปต์ครับวิหารลักซอร์ครับบ๊ายบายวิหารที่หนึ่งในวิหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแต่ไม่รู้ว่าไหนใหญ่กว่าระหว่างที่นี่กับนครวัดนะครับแต่จริงๆนครวัดมันก็ใหม่กว่าเยอะอ่ะอันนี้คืออย่างเก่าอ่ะจริงๆคอนโดแม่งสร้าง50ปีนี่ก็คือเก่ามากแบบทรุดโทรมตึกอายุ100 ปีนี่คือต้องทุบแล้วอันนี้คือ 3,000 ปีฮะ3,000 ถึง 2,000 ปีที่แล้วโอเคแต่ว่าแต่ก่อนมันก็เป็นซากๆกันนะนี่เขาก็ประกอบขึ้นมาใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สีเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆตอนแรกมันก็โดนฝุ่นอะไรพวกนี้จับนะมันก็จะมองไม่เห็นแล้วก็ต้องมาคอยปัดออกซึ่งที่เนี่ยจริงๆก็เห็นสีอยู่ค่อนข้างเยอะนะโดยเฉพาะเสาตรงกลาง134ต้นตรงนั้นนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าสวยใช้ได้แต่ไม่ได้ใหญ่มากนะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ยิงขอแก้ข่าวเราเดินไม่ครบ จริงๆแล้วมันก็ตรงฉันว่าตรงอื่นมันก็จะเป็นแบบเป็นซากกว่านี้คือมันใหญ่แต่ว่าตรงที่เขาบูรณะขึ้นมาก็จะมีแค่ตรงกลางตรงนั้นนะครับที่ดูสวยสดงดงามที่เราไม่ได้ไปก็คือแบบอย่างเช่นอะไรนะวิหารคอนซู consumer confidence คอนซูคือเทพดวงจันทร์นะครับเทพดวงจันทร์นะครับเราไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าคิดว่าเทพดวงจันทร์ตอนนี้คงหมดพลังแล้วเพราะว่าเจอพี่ราอามุนราคิดว่าพี่ราทรงงานหนักมากคิดว่าตอนสมัยก่อนคนอียิปต์น่าจะถวายให้เทพอามุนราเยอะไปนิดนึงนะครับแดดเลยแรงอยู่ที่เดียวที่อียิปต์แรงมากร้อนมากถวายอย่างต่อเนื่องได้อธิษฐานมาแล้วก็เพิ่มอีกนิดนึงจะต้องอธิษฐานว่าอะไรเธอที่ตัวดวงไม่ได้ขอเลยอ๋อเดี๋ยวเก็บสล็อตไว้ขอฮะใช่โอนไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขอโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะขึ้นเครื่องกลับไคโรนะครับแล้วก็ไปเที่ยวที่อเล็กซานเดรียอีกทีหนึ่งเดี๋ยวต้องกลับไปฟังพอดแคสต์คลีโอพัตราก่อนนะครับจะได้มีความอินกับเมืองอเล็กซานเดรียแล้วเราก็จะจบภาคแอนเชียนอียิปต์แต่เพียงเท่านี้สาธุสาธุยังไม่จบเดี๋ยวมีพิพิธภัณฑ์อีกอ๋อสมองไม่รับแล้วขอพักวันหนึ่งได้ไหมคุณชุกรที่อียิปต์ถ้าเกิดโลซีซั่นคนก็ไม่ได้มาลุมขายของเราเยอะเนาะเพราะเขาก็ร้อนเหมือนกันใช่แต่ก็มีแต่ก็เราว่าก็เซโนก็ยากอยู่เราว่าในที่ท่องเที่ยวอ่ะเซโนไม่ยากมากเท่ากับข้างนอกว่ะตามท้องถนนข้างนอกเนี่ยดูแบบโนแล้วตามแต่ถ้าที่เนี่ยเหมือนประมาณว่าเขาก็ตึ๊ดแล้วพอเราเลยร้านเขาไปสักนิดนึงเขาก็เลิกก็ปล่อยแล้วเนอะเพราะว่าเขาเตรียมรอคนใหม่ป่ะใช่แต่ว่าถ้าเป็นข้างนอกเนี่ยรถม้าหรืออะไรหรือจะให้ไปขึ้นบัสหรือว่าขึ้นเรือเขาก็คือตามแบบรถม้าเรียกเฟอร์รารี่อ่ะอันนี้มีครับนึงอะไรแลมโบกินี
เออขอบคุณครับ คุณอับดุลรับหน้าเต็มที่ حبيبي عيب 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 คุณอับดุล actually มาอัสสลามอะมาถึงสนามบินลักซอร์แล้วครับผมบายบายลักซอร์ มาสลามา มาอัสสลามอะ ลักโซ ลักซอร์ไปครับ เดี๋ยวเราใกล้ไคโรวันนี้แล้วก็เตรียมสลบ